สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะกล่าวถึงแนวทางการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ฉบับปรับปรุงพ.ศ. 2560 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในคลิปวิดีโอนี้จะกล่าวถึงแนวทางการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้คณิตศาสตร์สำหรับผู้เรียนทั่วไปซึ่งในที่นี้หมายถึงผู้เรียนที่เรียนเฉพาะรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานและการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้คณิตศาสตร์สำหรับผู้เรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ซึ่งในที่นี้หมายถึงผู้เรียนที่เรียนทั้งรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานและรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมในการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของผู้เรียนทั่วไปจะเป็นการวัดผลประเมินผลสำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานเท่านั้นทั้งนี้เมื่อพิจารณาตัวชี้วัดในหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ฉบับปรับปรุงพ.ศ. 2560 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 จะเห็นว่ามีทั้งหมด 8 ตัวชี้วัดได้แก่ เข้าใจและใช้ความรู้เกี่ยวกับเซตและตรรกศาสตร์เบื้องต้นในการสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์เข้าใจความหมายและใช้สมบัติเกี่ยวกับการบวกการคูณการเท่ากันการไม่เท่ากันของจำนวนจริงในรูปกลนและจำนวนจริงในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกะใช้ฟังก์ชันและกราฟของฟังก์ชันอธิบายสถานการณ์ที่กำหนดเข้าใจและนำความรู้เกี่ยวกับลำดับและอนุกรมไปใช้เข้าใจและใช้ความรู้เกี่ยวกับดอกเบี้ยและมูลค่าของเงินในการแก้ปัญหาเข้าใจและใช้ความรู้ทางสถิติในการนำเสนอข้อมูลและแปลความหมายของค่าสถิติเพื่อประกอบการตัดสินใจเข้าใจและใช้หลักการบวกและการคูณการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่ในการแก้ปัญหาหาความน่าจะเป็นและนำความรู้เกี่ยวกับความน่าจะเป็นไปใช้ซึ่งผู้เรียนทั่วไปจะต้องบรรลุครบทั้ง 8 ตัวชี้วัดภายใน 3 ปีส่วนการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้คณิตศาสตร์สำหรับผู้เรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์จะเป็นการวัดผลประเมินผลสำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานและรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมตามที่สสวท.เสนอแนะให้จัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์โดยร้อยเรียงรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานและรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเข้าด้วยกันนั้นในการวัดผลประเมินผลจะต้องพิจารณาเทียบเคียงตัวชี้วัดของรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานกับผลการเรียนรู้ของรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมซึ่งทุกท่านสามารถศึกษารายละเอียดในคลิปวิดีโอถัดไป